หยิบมาให้แม่แกะให้หยิบมาโอ้โหแม่ด้วยอ่ะแม่พูดไม่หรอสวัสดีครับวันนี้แม่อ้อกับน้องยินดีก็จะมารีวิวหรือเปล่าเรียกว่ารีวิวไหมพอดีว่าไปซื้อได้รถมาคันหนึ่งยังครับยินดีเราไม่ได้เล่นแฟลชการ์ดลูกก็พอดีแม่ไปห้างมายินดีไปด้วยพายินดีไปด้วยแล้วยินดีก็ไปเห็นรถคันหนึ่งแล้วยินดีก็ร้องบื้นๆแล้วก็ร้องให้เราอ่ะหยิบจากเชลฟ์ลงมาเราก็เลยแต่ละคันที่เขายืมนะ300 350คันใหญ่ๆอย่างนั้นเลยแม่ก็เลยตัดสินใจว่าเก็บเข้าเชลฟ์เธอลูกแล้วแม่ก็หยิบอันละ200 บาทมาอันนี้นี่อันนี้ยินดีเห็นอันนี้นั่นแหละเห็นแบบประมาณอย่างนี้แหละแล้วก็ร้องเบิ้ลๆยินดีใช่ไหมอันนี้อะไรครับอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะตอนอยู่ห้างก็เห็นปกติเราก็อยู่กันทำงานกันคนละจังหวัดอะเนาะเล่นยังไงอ่ะเล่นไงโชว์ป้าเลยแม่เป็นทั้งปกติพวกเราพ่อแม่นะก็ไม่เคยได้อยู่กับลูกนะกลับมาหาลูกอาทิตย์ละครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเขามีพัฒนาการอะไรเนี่ยแต่ครั้งแรกที่เห็นก็คือก็ตกใจเหมือนกันเอ๊ะเขาเอารถมาถึงแล้วก็ดุนไปดุนมาแล้วก็ทำเสียงบูนด้วยแปลกใจมากเลยอ่ะแม่อะไรลูกอะไรทำอะไรโอ๊ยเอ้ยมารีวิวของลูกมารีวิวของเราไม่ได้รีวิวขี่ม้าลูกทำอะไรอ่ะไปอยู่ข้างบนอ่ะยินดีทำอะไรข้างบนครับไม่ใช่ลูกยินดีเราจะมารีวิวใช้รถของเล่นกันจ้ะยอมแล้วครับไม่ยอมแล้วครับอ่ะยินดีถ้ายินดีอยากเล่นยินดีต้องหิ้วมาให้แม่แกะไม่เอาแต่ร้องนะแม่เอาคำสั่งอะไรเราต้องทำอะไรหยิบมาให้แม่แกะให้หยิบมาโอ้โหด้านนี้มีแม็กไม่แกะเดี๋ยวยินดีอมเนี่ยกระยักหัวด้วยแกะแล้วนะครับฉีกออกมาแล้วนี่ด้วยอ่ะตัดข้างในก็จะเป็นลักษณะของรถบรรทุกนะครับข้างซองเขาเขียนว่าเป็นรถ6 ล้อใจอันนี้เหรออันนี้มีของแถมเป็นตัวตักให้ด้วยมีเสียงแม่แม่เล่นไหนยินดีลองโชว์สิมีพัฒนาการหลายๆอย่างที่เรางงมากแต่ก็รู้สึกดีใจว่าลูกมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเห็นได้อุ้ยยินดีเอาไอ้นี่มาใส่รีแฟกการ์ดก็ได้เอาอะไรมันชุบดีนะกล่องของเล่นอันนี้กล่องของเล่นของยินดีนะครับสมมติว่ามันชุบไอ้พวกนี้แล้วกันนี่เล่นไงครับยินดีแม่เล่นให้ดูก่อนป่ะดูสิว่าเด็กวัย1 ขวบโอ้อร่อยอ่ะดูสิว่าเด็กวัย1 ขวบเขาจะเล่นอะไรมีจินตนาการมากแค่ไหนแต่มีเศษลูกมันเศษข้างซองเขาก็เขียนว่าจริงๆแล้วเจ้าชิ้นนี้มันเหมาะสำหรับเด็กอายุ3 ขวบขึ้นไปเพราะว่ามีบางชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นเล็กอาจจะเข้าปากหรือว่าถ้ากลืนลงไปก็จะติดหลอดลมได้นะครับเขาบอกว่าไม่ให้เอาถุงพลาสติกมาครอบหัวครอบศีรษะนะครับเพราะอาจจะเกิดอันตรายได้เป็ดก็ยังพูดอะไรไม่ค่อยได้มากนะครับอันนี้อะไรเป็ดเก่งเป็ดจ้ะเอาเป็ดมาใส่นี่เอาเป็ดมาไหนเข็นเป็ดไปเล่นรถใหม่ที่เล่นยังไงเล่นโชว์หน่อยลูกโตไม่ได้ผิดทางดำเหรอดำผิดทางใช่ไหมคะอันเนี้ยเวลาเราเข็นดินเข็นทรายเนี่ยพอดีคุณตามีอาชีพขับรถขนดินนี่แหละทีนี้ก็จะเห็นรถแบบเนี้ยทุกวันเขาถึงเรียนรู้การเล่นรถพวกนี้แต่ยินดีดำผิดทางไงลูกดำผิดทางเหรอลูกเขายังไม่เคยเห็นตอนดำมั้งไม่เคยสักครั้งเคยแต่เห็นคุณตาขับรถไปทำงานแล้วก็กลับคือเห็นรถเขาขับเข้าขับออกอะครับเป็นลักษณะรถบรรทุกแค่นั้นเองตัวนั้นว่าทำลายลูกโอ้
โอ้ยแปว ไม่ได้ตั้งใจ ไม่รู้เป็นเพราะว่าเด็กเป็นเด็กผู้ชายหรือเปล่าก็ค่อนข้างจะชอบความรุนแรงอยู่ ฮะ ช้อน ทำไมต้องปิดปากแม่ด้วยอ่ะแม่พูดได้เหรอเขาไม่ได้เอาไว้คู่กันเขาไว้จับเป็นตัดสาย ไม่มีทรายแล้วมีกองทรายให้เขาดันเข็น นี่อ่ะบึ้นนี่แม่ทำให้เวลาจะดับตึ้มอ่ะเดี๋ยวเอามาใส่ตึ้ม ดูเขายังไม่ค่อยเป็นไหม เขาพอรู้ พอรู้อยู่แต่ ดับทิศทางอยู่ชอบรถเหรอ ยินดีจะซ่อมรถเหรอครับลูก ตั้งใจมากดับตึ้มอ่ะเอามาใส่ตรงนี้วางเป็นตรงนี้วางนี้เก่งครับ อ้าวเป็น เป๊ะ เป็ดเริ่มพูดได้บ้างเป็ด แล้วลิงอ่ะลิงร้องไงไหนโชว์หน่อยที่ลูกโชว์หน่อย โชว์เร็วลิงร้องไง ลิงร้องไงครับลูกตอนนี้เขาก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ลงไปเล่นดินเล่นทรายเนาะอยู่แต่บนปูนอุปกรณ์เหล่านี้ก็จะเหมาะมากสำหรับการไปเล่นบนหาดทราย หรือกองทราย ก็รอช่วงหน้าเอาไว้รอบหน้าเราจะพายินดีไปทะเลนะคะมีคลิปก่อนๆที่เราพาไปหาเจ้าสำราญแล้วแหละแต่เรายังไม่เคยเอาอุปกรณ์พวกนี้ไป อือฮึ รอบหน้า ตอนนั้นเขายังไม่กล้าแตะตายเลย ใช่กระดกไหมเนี่ยกระดกไหมอ่ะยินดี ไหนดัมที่ลูกดัม อ่ะแม่สอนไม่ใช้เดี๋ยวมีเสียเวลาตัดวืนบ้างอ้าว เก็บอีกแล้วลูก ลูกตะแคงอย่างนี้เลยนี่มันรถคว่ำลูก เล่นล้อดีกว่าล้อหมุนได้ มีการทำเสียงเรียนเสียงด้วยทั้งที่เขาก็ยังไม่เคยเห็นรถดำอะเนาะตอนนี้ก็ไม่คือเขาเห็นแต่รถแต่ยังไม่เคยเห็นการทำงานจริงๆใช่ไหมดำเวลาเอาของบรรทุกที่อยู่หลังรถลงอะไรเงี้ยเขายังไม่เคยเห็น ก็ถือว่าพัฒนาการโอเคนะประทับใจสำหรับพ่อที่กลับมาอาทิตย์ละครั้งเราได้เห็นเขามีการเรียนเสียงของรถบรรทุกมีการดุนไปดุนมาทำให้เข้าใจว่าเขามีการเรียนรู้ที่ดีทีเดียว แต่เขาก็ยังติดอารมณ์ร้อนอยู่ อะไรที่เขาทำไม่ได้เขาจะร้องไห้ทันทีเลยค่อนข้างจะอารมณ์ร้อน วุ่นชนตุ้ม โอ้ยชนแล้วชนป้าดิหรอ ชนไม่ได้นะชนไม่ได้นะตำรวจจับนะบึ้น เฮ้ยโอเคดีใจไหมลูกได้ของเล่นใหม่ความเป็นกุ้ม หนูอยากเล่นข้างล่างเหรอลูก หนูอยากเล่นข้างล่างแต่แล้วล่ะโอเคครับไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ยังไม่ได้บอกมองกล้องมองกล้องด้วย บ๊ายบายมองกล้องเนี่ย เป็นไงบ้างครับลูกสำหรับของเล่นในวันนี้ ก็เป็นของเล่นที่ทำให้เรารู้ถึงพัฒนาการของเขาได้ดีทีเดียว บ๊ายบาย ครับงั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วย ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปบ๊ายบายครับอ๋อมันทุกต่อโอเคครับกันแค่นี้แหละครับ บ๊ายบายทางนี้ลูก โอเค จ้าขอบคุณมากครับไว้สวัสดีครับ